งดงควันปืนที่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้ายได้รับจดหมายน้องชมชายเจ้าส่งถึงอยู่กลางพนาเป็นเวลาทุ่มครึ่งเสียงปืนปังปึงไม่คำนึงเลยเชียวจอมอเนื้อทองเขียนใส่ซองสดสีฟ้าพี่ครึ้มกูลาลืมเข้าป่าไม่แลเลี้ยวให้เหนื่อยให้เพียอ่อนเสีย10กว่าเที่ยวนั่งยิ้มคนเดียวใจเลี้ยวถึงชมตรูเสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคำหัวอกกว่า M16 หลบเข้าล็อกเตรียมต่อสู้คำหลวงพ่อองค์น้อยของใส่สอยใจเฉิดชูดีหลายขอสู้ให้โลกรู้นักลบไทยจอมอคนจนตอบหน้ามนอยู่แนวหลังได้รับหรือยังเจ้าแล้วช่างจำได้ไหมนั่งตอบจอมอเพ้อก็ไม่ได้หูตาไม่ไหวหยุดหายใจทันทีเสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคำหัวอกว่า M16 ลบเข้าลบเตรียมต่อสู้คำหลวงพ่อองค์น้อยของใส่สอยใจเฉิดชูดีหลายขอสู้ให้โลกรู้นักลบไทยจอมอคนจนตอบหน้ามนอยู่แนวหลังได้รับหรือยังเจ้าร้อยช่างจำได้ไหมนั่งตอบจอมอเพ้อก็ไม่ได้หูตาไม่ไหวหยุดหายใจทันที